นะครับเนื่องจากวันนี้สบายๆนะครับผมอยากถามว่าทุกท่านมีประเด็นคำถามอะไรถามนะครับบ้างไหมครับถามเป็นภาษาไทยได้นะครับภาษาไทยก็ได้นะครับในส่วนอย่างที่นำเสนอในเรื่องของภาพในอดีตกับภาพปัจจุบันเนี่ยอย่างที่ท่านดร.เดกเกอร์ได้บรรยายให้ฟังว่าท่านมีความรู้สึกยังไงกับโลกปัจจุบันซึ่งปัจจัยเหล่านี้นะครับเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้ที่มันเกิดขึ้นกับยุคปัจจุบันเนี่ยมันมีผลที่เราจะต้องออกแบบกิจการหรือวางแผนเรื่องของการจัดการศึกษาให้มันสอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงหรือไม่นะครับหัวข้อในวันนี้เราอยากได้รับความคิดเห็นจากท่านในฐานะที่ท่านเป็นนักการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นท่านผู้บริหารนะครับท่านครูอาจารย์ท่านนักศึกษาเองนะครับลองแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันว่าสิ่งที่เราเตรียมความพร้อมในอนาคตสำหรับตัวเราเองนะครับหรือสำหรับลูกหลานของเราในอนาคตเนี่ยในการออกแบบการจัดการศึกษาหรือการวางแผนพัฒนาทางด้านการศึกษาเพื่อให้คนในอนาคตอยู่ในสังคมได้นะครับอย่างที่ท่านโค้ชเซอร์โบเดบอกว่าสมัยก่อนที่ท่านไม่มีทีวีเรื่องของระบบการสื่อสารก็เป็นทางเดียวนะครับมีช่องทางในการสื่อสารน้อยมากสมัยผมเรียนหนังสือก็เช่นเดียวกันผมไม่มีอินเทอร์เน็ตผมต้องเวลาจะค้นวิทยานิพนธ์ให้ต้องabout the research I have to go to the library ใช่ไหมครับต้องไปห้องสมุดต้องไปถ่ายเอกสารต้องเป็น10 เล่มแต่ปัจจุบันเนี่ยแค่คลิกเดียวแต่คำว่าแค่คลิกเดียวเด็กรู้จักเลือกไหมในการนำมาใช้เพื่อการในการเรียนรู้ของตัวเองครับเรียนเชิญนะครับ Any questions so far? As I said, I would like to give you some information about, as you know, Thailand is the number one of people who use mobile phone, the number one in the world. And also the second one is Korea, South Korea, and after that Japan. And I just have heard that from you, one challenges that you mentioned is about environment. I just would like to say that you say Western country, for example, about 20 years ago, I've been to Germany in the morning at Munich. Yes, about 6 o'clock, I walked through the street. I've seen German people get killed, to throw waste. But I think that how these things happen in developing countries like this, just would like to ask you how to create about environmental concerns. Okay. Thank you for those challenging questions. I think what Dr. Warren is really referring to, in the broader sense, is that what does it mean to be a good citizen? What is a good citizen? And I think it is increasingly unclear about citizenship and being a good citizen because we are changing our thinking about are we a citizen of Australia or of Thailand or of Slovenia or are we global citizens? And we are faced with every day asking ourselves, where do I fit in to this changing picture, if you like? In regards to the environment, therefore, to what extent is looking after the environment part of being a good citizen? If I ask this question, and I have asked this question to people, audiences like this, everyone says, yes, we need to care for our environment. It's a very important factor in our thinking. But people find it very difficult to move from, yes, I think we believe looking after our environment is a good thing, to doing something about it. There is a mismatch between thoughts and action. Thank you. มีคำหนึ่งที่น่าสนใจครับซึ่งผมเห็นใน PowerPoint ตั้งแต่แรกแล้วคือคำว่า citizen ในโลกยุคปัจจุบันโดยเฉพาะการเข้าสู่อาเซียนของเราในปีพ.ศ. 2518 เป็นต้นไปนะครับเราจะเริ่มต้องเรียนรู้คำว่าประชาชนพลเมืองอาเซียนไม่ใช่ประชาชนชาวไทยแล้วเราจะทำยังไงเพื่อให้นักเรียนของเราหรือคนในชาติของเราเนี่ยเข้าใจความหมายของคำว่าพลเมืองอาเซียนเพราะว่าเราจะต้องเป็นคน
ที่เป็นเหมือนเป็นเชื้อชาติเดียวกันใน10ประเทศนะครับสิ่งที่ท่านโปรเฟสเซอร์วอลเลนได้นำเสนอสักครู่นี้นะครับคือพูดถึงเรื่องของการเป็น good citizen ที่ดีนะครับในการดำรงชีวิตต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งในประเทศยุโรปเองเขาก็มีสังคมของ EU นะครับซึ่งใช้ในเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของการศึกษาเรื่องของการเงินอะไรต่างๆนะครับซึ่งประเทศไทยเราก็เข้าไปสู่วงจรแล้วนะครับมีคำนี้ที่น่าสนใจครับตรงนี้ท่านดร.เทเกอร์มีข้อคิดเห็นเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ Thank you. So, in whatever field we are in, I talk about education as being a social and political construction. This is a difficult concept to try to understand because in any education system, it doesn't matter whether you're in the faculty of health science or in education or at a school or a kindergarten, education is really a reflection of the culture that's around you. And so when we talk about the environment, we are really talking about how can we change cultural traditions about caring for the environment. Education is also a political construction. And by that I mean governments form and structure the way in which education systems work. And it's interesting that whenever we have a new government in Thailand or in Australia or anywhere in the world, one of the first things new governments do is that they reform the education system. And we have to ask ourselves, why is it that new governments see as their responsibility for one of their first actions to change the way in which the education system works? What does this mean? Thank you. ในส่วนนี้นะครับท่านก็ได้นำเสนอเรื่องของอะไรคือระบบการศึกษาเพื่อที่จะเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงนะครับซึ่งในประเด็นต่างๆที่นำเสนอใน PowerPoint นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของวัฒนธรรมการเมืองนะครับการปกครองนะครับซึ่งมันเป็นสิ่งที่จะต้องเตรียมความพร้อมนะครับอย่างที่ผมได้เรียนเป็นเบื้องต้นเรื่องของการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนเนี่ยมันเป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องเตรียมการในการรองรับนะครับในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้นะครับมีคำหนึ่งนะครับที่ผมสงสัย Let me ask you some question about the last PowerPoint. It's about the word that the organization is most school in most countries is based on the factory model of birth. What does this word mean about the factory model of birth? You can explain. I believe I've used the term that education is modelled on factories because factories work with resources coming in at the beginning of a factory and the equivalent to the resources and the raw materials are you. You are the raw materials. You come through the university or you come through kindergartens or schools and you are faced with a factory model of production. There are managers, there are under managers, there are chief executives, and you are seen as the product of the factory. You move through the factory and at the end of the factory you are given a stamp. And that stamp is your certificate to say that you have completed your study and you are now available for purchasing in the community. This is just like a factory. Potatoes come into the factory, a machine churns up potatoes and they make potato chips and they're sold in the shop. I am trying to argue that we need to move away from this model of just seeing a production line of students
and not thinking about them as individual people. Thank you very much for your explanation. คำถามที่ผมถามเมื่อสักครู่ครับเป็นประเด็นที่มันอยู่ใน PowerPoint ที่ท่าน Professor Warren ใช้คำว่า Factory Model of Work นะครับสิ่งที่ผมอยากให้ท่านขยายความท่านบอกว่ารูปแบบของการจัดการสารในปัจจุบันเนี่ยน่าจะทำลักษณะเหมือนเป็นโรงงานคือมีทั้งตัว resources คือตัวนักเรียนตัววัตถุดิบเรื่อง material เรื่องสื่อต่างๆนะครับแล้วก็ใช้กระบวนการในการพัฒนาโดยมีเครื่องจักรในการพัฒนาคนซึ่งมันจะได้ผลผลิตที่มีคุณภาพแต่นั่นคือรูปแบบของการจัดการสารที่เขาใช้แค่คำว่าโมเดลนะครับแต่ในการจัดการสารจริงๆของเราเนี่ยมนุษย์เราไม่ใช่เครื่องจักรถูกไหมครับตรงนี้ท่านต้องคิดเองว่าถ้าใช้กระบวนการพัฒนานักเรียนในกระบวนการรูปแบบของโรงงานหมายถึงว่าผลผลิตหมายถึงว่าทรัพยากรที่เข้าต้องดีนะครับกระบวนการผลิตคือการจัดการศึกษาการบริหารจัดการโรงเรียนนะครับบุคลากรของท่านมีความพร้อมมีความรู้ผลผลิตย่อมออกมาดีครับแต่ในสภาพจริงนะครับผมอยากถามความจริงของว่าในการจัดการสารจริงๆของเราเนี่ยมนุษย์มันไม่ใช่เครื่องจักรทรัพยากรเรามีสิทธิ์เลือกไหมครับท่านก็เป็นได้ครับก็ก่อนเติมนั้นมันก็เหตุผลนะครับว่าจริงๆในโรงเรียนในอนุบาลหรือในมหาลัยเนี่ยนะครับท่านเปรียบเหมือนว่าเป็นโรงงานผลิตบุคลากรนะครับทีนี้เราก็ต้องดูอย่างในโรงงานผลิตผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเราก็ต้องดูบริบทดูแหล่งก่อนว่ามันมีต้นทุนอะไรอยู่บ้างนะครับจากนั้นเราก็เอาเข้ามาสู่กระบวนการผลิตก็คือเข้ามาในรูปแบบของการศึกษาในโรงเรียนหรือมหาลัยนี่แหละจากนั้นเราก็ได้ผลิตออกไปบางทีก็ชิ้นดีก็ได้เป็นหัวหน้าระดับสูงใช่ไหมครับบางทีเราผลิตออกไม่ดีก็อยู่ในระดับลดหลั่นต่างกันมาใช่ไหมครับตรงนี้แหละเขาโปรเฟสเซอร์พยายามที่จะเปรียบเทียบให้ดูว่ามันก็ไม่ได้ต่างแต่พูดถึงว่ารูปแบบหรือกระบวนการผลิตตรงนั้นแหละที่สำคัญนะครับท่านรองในกลุ่มครับก็คือดังนั้นกระบวนการที่จะผลิตเนี่ยเราจะต้องคัดสรรวัตถุดิบที่ดีแล้วก็กระบวนการผลิตที่ดีที่มีคุณภาพเพราะว่าเราจะมั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ที่เราผ่านโรงงานของเราไปแล้วเนี่ยวางขายหรือว่าได้รับความชื่นชอบหรือเป็นที่มีคุณภาพที่ดีนั่นแหละนะครับเราผลิตเราก็เหมือนกันนะครับถ้าเรายังใช้กระบวนการเรียนการสอนเหมือนสมัยท่านดร.เด็กตอนเด็กๆเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับไม่รอดนะครับจะมานั่งท่องสูตรคูณหรือจำอย่างเดียวดังนั้นอย่างที่ผมบอกนะครับมันจะมีคำว่าความรู้ทั่วหัวตัวไม่รอดนะครับเรียนเก่งมากแต่ไม่สามารถจะดูรอดดังนั้นกระบวนการตรงนี้สำคัญมากนะครับ So I'm going to skip a couple of slides and move forward to what I think you as young people need to know to be successful in the 21st century. You are our future leaders. You will be making decisions about the broader community. What do you need to know? What will be useful information for you, in my opinion, in the 21st century? The first thing I think is that you will need to have a very strong historical, geographical and cultural perspective of your own lives and that of your community. I'm going to ask, let me give you an example of that. Deakin, could you ask people here if they could locate Melbourne on a map? How many people could locate Melbourne? ท่านอยากให้เรียนถามท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับว่าท่านรู้จักกรุงเมลเบิร์นจากแมปนะครับจากแผนที่อย่างไรตรงไหนก็ได้ท่านรู้จักเมลเบิร์นเนี่ยด้วยวิธีการใส่บัตรในชีวิตของท่านที่ท่านรู้จักเมลเบิร์นครับ How many of you could locate Melbourne on a world map? Put your hand up. ยกมือหน่อยครับใครรู้จักกรุงเมลเบิร์นบ้างนะครับประเทศออสเตรเลียครับ ลองให้ข้อมูลเกี่ยวกับเมลเบิร์นที่เราครับแล้วก็เล่าดีเทลนิดหน่อยนะครับรู้คือได้ยินสามารถรู้ Okay. What I'm trying to demonstrate by this is that if you are going to be global citizens, you are going to
need to have a very strong understanding of historical and geographical information of the world.